ด้วยตอนใหม่วันนี้มีแต่อะไรใหม่ๆทั้งปัญหาบ้านใหม่จำเป็นไหมที่ต้องทำบุญขึ้นบ้านใหม่หรือว่าสามารถย้ายเข้ามาได้เลย ผมเนี่ยว่าจะเชิญเจ้าที่บ้านหลังเก่าเนี่ยไปอยู่บ้านหลังใหม่ด้วยแต่ถ้าสมมติว่าเจ้าที่บ้านหลังเก่าเกิดไปเจอเจ้าที่บ้านหลังใหม่เนี่ยเฮ้ยเขาจะโอเคไหมอ่ะจริงเหรอเขาก็สรรหาคำถามมาถามนะร้านใหม่ตอนนี้ผมกำลังเปิดร้านอาหารครับสมมุติว่ามีคนมากินร้านผมเยอะกว่าร้านที่พี่เขามีอยู่แล้วเนี่ยผมจะผิดไหมครับอาจารย์อันดับแรกเลยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยสมมติเท่านั้นเลยนะเอาความมั่นใจมาจากไหนพี่ และดาราชื่อใหม่สวัสดีค่ะใหม่สุคนทวานะคะมีการถ่ายแบบวอแวมบ้างแบบว่าเซ็กซี่บ้างผมดูเนี่ยบาปไหมบาปที่คำถามกันหรอพี่ตอนใหม่จริงๆไม่มูสาพากันไปชมเลย สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับในรายการหลวงพี่ช่วยด้วยครับรายการที่จะตอบปัญหาทุกปัญหาในแบบธรรมะอารมณ์ดีครับผมและในวันนี้เราอยู่กับหลวงพี่ทั้ง3ท่านแล้วนะครับผมนมัสการหลวงพี่สมพงษ์หลวงพี่สมปองและหลวงพี่ณพันธ์นะครับเจริญพรครับผมหลวงพี่ไม่เจอกัน1 อาทิตย์มีอะไรมาอัปเดตบ้างครับหลวงพี่ครับพูดได้อย่างเดียวว่าคิดถึงอยากมาเจอกันทุกวันเลยนี่แล้วตัวรายการเราตอนนี้เก้าอี้เล็กลงหรือจะมาตัวใหญ่ขึ้นนะอ้วนน่าจะอยู่แต่กุฏิแล้วก็เลยตัวขยายนะหลวงพี่เดี๋ยวบอกว่าถึงขั้นต้องทุบประตูกุฏิครับผมวันนี้ครับแน่นอนครับดารานักแสดงส่งคลิปมาถามคำถามกันเยอะแยะมากมายเราคัดมาแล้วหลวงพี่คนแรกครับเป็นนักร้องนักแสดงยูทูบเบอร์โอ้โหอันดับต้นๆเลยใครเนี่ยพี่อีทโปงลางครับผมโอ้โหพี่สนิทกับหลวงพี่ด้วยวันนี้มีคำถามมาถามหลวงพี่ครับเชิญครับเจริญพรครับอาจารย์นมัสการครับเซลเล่นนะครับผมมีคำถามอยากจะขอเรียนถามพระอาจารย์หน่อยนะครับตอนนี้ผมกำลังเปิดร้านอาหารครับใกล้จะเปิดแล้วแต่แถวนั้นก็จะมีร้านอื่นด้วยนะครับอาจารย์ก็คือมีร้านขายอาหารประเภทเดียวกันนี่แหละถ้าสมมุติว่าผมไปเปิดร้านอาหารปุ๊บสมมุติว่ามีคนมากินร้านผมเยอะกว่าร้านที่พี่เขามีอยู่แล้วเนี่ยผมจะผิดไหมครับอาจารย์เพราะว่าเราก็ไปเปิดทีหลังเขาอะครับอยากทราบครับอาจารย์อ๋อครับหลวงพี่ครับไปเปิดร้านอาหารแล้วมีคนกินเยอะกว่าเจ้าที่มีอยู่แล้วเหมือนกับว่าไปแย่งรายได้เขาอย่างนี้ถือว่าบาปไหมครับหลวงพี่ครับอันดับแรกเลยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยสมมติเท่านั้นเลยนะครับเอาความมั่นใจมาจากไหนพี่ มันหน้ามันโหนกเหลือเกินถ้าจะภาษาแซวๆสนิทกันท่านเป็นคริสเตียนนี่ผมเป็นพุทธเตือนครับผมจริงๆแล้วมันก็การค้าการขายนะครับสังเกตคนไทยเชื้อสายจีนโอ้โหร้านทองร้านอาหารร้านขายอุปกรณ์การเกษตรร้านขายอุปกรณ์เกษตรร้านขายอุปกรณ์เกษตรขายแข่งกันเลยฮะจะได้แบบว่าดูแลลูกค้าเอาใจมีโปรโมชั่นมีอะไรต่างๆที่จะได้ลูกค้าได้ประโยชน์ฉะนั้นเขาก็จะขายติดกันเลยนะแปลกพอร้านขายใกล้ๆกันกลายเป็นย่านชัยนาทาวน์ย่านอาหารร้านทองชุดแต่งงานก็ต้องไปแถวนี้ถ้าใครจะแต่งงานมันต้องมาแถวนี้เลยร้านเขาเยอะอย่างเงี้ยทำให้แข่งกันทำให้พัฒนาทำให้บริการดีถ้ามีร้านเดียวนึกภาพเรานั่งรถทัวร์ไปต่างจังหวัดโอ้โหมีบริษัทเดียวแอร์ก็ไม่เย็นทีวีก็ไม่เปิดน้ำก็ไม่เสิร์ฟยังไงก็ต้องขึ้นคันเราอยู่แล้วพอมีโอ้โหหลายๆบริษัทตอนนั้นแหละโอ้โหดูแลดีเปิดทีวีให้ดูตรงตลกอะไรต่างๆนะบริการดีหลับตีสองหลับอยู่ปลุกพี่ครับอะไรฮะเสิร์ฟกาแฟครับเพื่อได้เวลาหลับอยู่แสดงว่าเขาจะเสิร์ฟตอนไหนไม่รู้เราเผลอหลับก่อนสุดท้ายเขาแบบไม่ได้ต้องคุณได้ประโยชน์นี่มันเป็นสิทธิ์ของคุณโอ้โหอะไรจะดูแลดีบริการดีแข่งกันนะครับก็กลายเป็นพัฒนาฉะนั้นเวลาพี่อีทไปเปิดแล้วอาจจะยกมาตรฐานขึ้นสวยขึ้นสะอาดขึ้นอร่อยขึ้นร้านอื่นก็จะยกมาตรฐานตามผลประโยชน์ก็ตกอยู่ที่ลูกค้าฉะนั้นไม่บาปเป็นการกระตุ้นทำให้การแข่งขันทำให้ทุกอย่างพัฒนาขึ้นด้วยซ้ำมุมนี้ครับอาจารย์ผมมองว่าอยู่ที่เจตนาคุณอีทด้วยว่าต้องการที่จะแข่งให้เกิดสิ่งดีแก่ลูกค้าหรือแข่งเพื่อข่มเขาหรือไปฆ่าเขาให้ตายคือทำตัวเองมีทุนบางคนตัวเองมีทุนเยอะก็ใส่เต็มที่ทั้งที่บางอย่างไม่จำเป็นถ้าเกิดแบบเนี้ย
ไม่ว่าจะเป็นคุณอีทหรือคนอื่นนะก็ไม่ดี อาจารย์ณพันธ์ครับพี่ณพันธ์ครับ ขออนุญาตพูดสั้นๆได้เนี่ยจะให้ธรรมะที่จะให้ในส่วนของคุณอีทเนี่ยมั่นใจได้ว่าประสบความสำเร็จแน่ๆในธรรมะของพระเจ้าเนี่ยท่านตรัสธรรมะสำหรับพ่อค้าหรือผู้ประกอบการไว้ 3 ข้อ เรียกว่าปาปนิกธรรมครับข้อแรกนี่คือจักขุมาแปลว่ามีวิสัยทัศน์ซึ่งอันเนี้ยคุณอีทมีแล้วล่ะเพราะว่าไม่งั้นคงไม่เห็นว่าทำเลนั้นน่าจะสามารถเปิดร้านใหม่ได้ อันที่ 2 เห็นอย่างเดียวไม่พอต้องทำให้เป็นจริงได้ด้วยวิทูโรรู้จักจัดการมีกระบวนการ management ที่ดี และสุดท้ายก็คือนิสัยสัมปันโนถึงพร้อมด้วยที่พึ่งโดยเฉพาะทางการเงินครับอาจารย์เพราะว่าถ้าสายป่านไม่ยาวเวลาทำธุรกิจแล้วโอกาสจะประสบความสำเร็จก็จะไม่มีนั้นก็อันนี้คือ 3 ข้อที่อาจจะได้ช่วยไปเสริมให้การประกอบการดีแล้วก็ประสบความสำเร็จ ครับผมคนต่อไปครับหลวงพี่ เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่หากินกับผีอันดับ 1ของประเทศไทย มีคนหากิน ไม่มีใครเกินครับ พี่ป๋องกพลครับผม อ๋อ มีคำถามมาครับพี่ป๋องเชิญครับ เจริญพร นมัสการนะครับหลวงพี่ครับผมป๋องกพลทองพลับนะฮะขออนุญาตเรียนถามหลวงพี่สักนิดหนึ่งเนี่ยนะครับแหมเห็นหน้าผมอย่างนี้ก็ต้องแบบว่าออกมาแนวเรื่องเกี่ยวกับเรื่องลึกลับเรื่องลี้ลับนั่นเองเนี่ยนะครับบังเอิญครับหลวงพี่ครับผมเนี่ยว่าจะย้ายบ้านนะฮะจากบ้านหลังเก่าเนี่ยนะฮะไปบ้านหลังใหม่แต่คราวนี้เนี่ยนะฮะบ้านหลังเก่าเนี่ยต้องบอกว่าผมเนี่ยชอบเจ้าที่บ้านหลังเก่าเหลือเกินนั่นเองเนี่ยนะครับก็อยากจะเชิญเจ้าที่บ้านหลังเก่าเนี่ยไปอยู่บ้านหลังใหม่ด้วยแต่ถ้าสมมติว่าเจ้าที่บ้านหลังเก่าเกิดไปเจอเจ้าที่บ้านหลังใหม่เนี่ยเฮ้ยเขาจะโอเคไหมนะครับเราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะฮะฝากรบกวนหลวงพี่นะฮะช่วยแนะนำด้วยนะครับ เขาก็สรรหาคำถามมาถามนะ คือจะย้ายบ้านครับหลวงพี่แล้วชอบเจ้าที่บ้านหลังเก่าอยู่และดีเป็นสุขมากเลยเลยอยากให้ท่านตามไปบ้านหลังใหม่ด้วย แต่กลัวไปทะเลาะกับเจ้าที่บ้านหลังใหม่อย่างนี้ ควรจะแก้ไขหรือควรจะทำไงดีครับหลวง จ พี่ค ริ รั ง บ ๆคุณสามารถไปยื่นเรื่องกับสุวรรณนะฮะสามารถไปยื่นเรื่องสุวรรณว่าเราอยากได้ ครับผม นี่ก็ตอบเรื่อยเท่านี้เนาะ ไม่มี นก็ไม่มีหรอกเรื่องนี้ตอบยังไงที่เนี่ย เจ้าที่เขาน่าจะคุยกันได้ แต่ถ้าเชิญได้ก็น่าจะเคลียร์กันได้ นึกถึงพี่โน้ตอุดมแกเคยเล่าเรื่องเนี่ยที่ว่าแกเปิดร้านไอศครีมร้านกาแฟเนี่ยนะเจ้าของเก่าเนี่ยทำอะไรก็ไม่เวิร์กเนี่ยทำร้านอาหารทำอะไรก็ไม่เหมือนเจ้าที่แรงอะไรเงี้ยเหมือนจะเดินไปคุยกับเจ้าที่เลยท่านครับผมเชื่อว่าท่านคงอยู่แถวนี้ ผมจะเปิดร้านไอติมครับท่านไอติมเป็นของเย็น ผมไม่ทำให้ใครเดือดร้อน อร่อยด้วย คุยกันแล้ว มีประโยชน์ด้วย ครับผม งั้นยังไงก็ขอให้ผมเจริญรุ่งเรืองครับ ท่านอย่าเป็นอุปสรรคเหมือนร้านอื่นๆที่จะมาเปิดแล้วเปิดไม่ได้เวิร์กเลย เปิดแล้วเวิร์กเย็นสบายคุยไม่รู้อยู่ไหนเดาไป ไม่ เปิดหัวจะเลยครับเรื่องเจ้าที่ จะย้ายตามบ้านพี่มองได้ไหมครับ ในพุทธศาสนาเนี่ยนะครับเจ้าที่ก็จะมีหลายประเภท คือจริงถ้าใช้คำว่าเทวดาน่าจะถูก เช่น มีเทวดาบางประเภทก็อยู่ตามภาคพื้นเขาเรียกภูมิทักกะเทวดา ครับ บางทีอยู่ประจำต้นไม้รุกขเทวดา ครับ หรือบางทีก็เป็นเทวดาอารักษ์ก็เรียกอารักขเทวดา โอ้ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยถ้าถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงได้ไหมก็เป็นไปได้ เช่นเวลาเราสวดมนต์จะมีชุมนุมเทวดาใช่ไหมครับอาจารย์ที่ก็จะบอกว่าตอนนี้เป็นเวลาฟังธรรมแล้วนะขอเชิญทุกท่านมาตอนต้นเนี่ยก็จะมีระบุหมดเลยว่าเทวดาอยู่ตรงไหนยังตรงไหนบ้างแต่ถ้าโดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะสื่อสารได้คำถามคือ ตัวคุณป๋องเองจะฟังรู้เรื่องหรือเปล่าเวลาเทวดามาสื่อสารอันนี้อันแรกอันที่สองก็คือถ้าไปที่ใหม่แล้วเขาก็มีเทวดาประจำที่อยู่แล้วอันนี้เป็นที่มาว่าทำไมเวลาทำบุญขึ้นบ้านใหม่มันก็จะมีเรื่องของนิมนต์พระมีเรื่องของการบอกกล่าวลักษณะอย่างนี้ฉันถามว่าในพุทธศาสนามีเรื่องพวกนี้ไหมสื่อสารไหมมีแต่ว่าก็บวกไปกับเรื่องของการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ครับผมครับ ส่วนนั้นไปทำบุญท่านก็คงไปท่านก็คงเคลียร์กันได้ ครับผมอย่างบ้านเก่าผมเนี่ยครับมีศาลตายายเป็นศาลก็เป็นเสาขึ้นไปแล้วก็เป็นศาลข้างบนอะไรเงี้ยครับแล้วผมก็ย้ายบ้านก็ไปพูดกับท่านว่าตายายย้ายตามผมไปนะผมจะย้ายบ้านอะไรเงี้ยผมก็ไปก็ไม่ยอมมาทีเขากลับไปใหม่ ตายายตามผมไปนะ ผมย้ายไปแล้วก็ไปสรุปแกมาเข้าฝันก็บอกตามไปไม่ได้หรอกศาลไม่มีบันไดลงแกลงมาไม่ได้ใช่แกตามมาไม่ได้มันสูงนะฮะกระโดดก็กลัว เราก็ฟังชื่อจริง ครับผมครับคนต่อไปครับ นักแสดงรูปรอขวัญใจผมเลยคนนี้ชกมวยเก่งด้วย โอ้โห พี่เป้อารักษ์ครับผม อืม นี่มีคำถามมาถามหลวงพี่ครับเชิญครับ นมัสการนะครับ ก็อยากจะมีคำถามครับว่าถ้าเกิดว่าเพิ่งย้ายเข้ามาบ้านใหม่เนี่ยปกติแล้วพิธีการหรืออะไรมันสำคัญไหมครับ หรือว่า
จำเป็นไหมที่ต้องทำบุญขึ้นบ้านใหม่ หรือว่าสามารถย้ายเข้ามาได้เลย แล้วพระในบ้านเนี่ยจำเป็นต้องวางตรงไหนไหมครับ หรือว่ามีที่ที่วางมีทิศที่หันไปให้ถูกทางอะไรอย่างนี้ไหมครับนมัสการครับ ครับผมหลวงพี่ จิตเทวดาเมื่อกี้เลย ครับ โอ้เทวดาอารักษ์นี่เทวดาอารักษ์เหรอฮะ อารักษ์มาเองเลยใช่ไหม เทวดาอารักษ์มาเองเลยครับ เท ผ ว ม ดามาถามเราเองเลย ครับ ยัง จำ งะ เป็นไหม มื่อกี้ ครับว่าเราเข้าบ้านใหม่เราต้องทำบุญขึ้นบ้านใหม่อะไรเงี้ยครับจำเป็นไหมครับ แล้วก็พระเนี่ยวางทิศนี้ทิศนี้มีผลต่อการอยู่อะไรอย่างนี้ไหมครับหลวงพี่ครับ เจริญพรแน่นอนนะเป็นคนไทยเราก็จะถือเรื่องเลิกเรื่องยามนะเรื่องความเป็นสิริมงคลสร้างบ้านเสร็จแล้วทุกอย่างสมบูรณ์แบบแล้วอะไรเงี้ยเพื่อให้สบายอกสบายใจ เราก็จะชอบให้พระมาเจริญพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ก็สันต่อจากเรื่องเมื่อกี้เนาะเจ้าที่ ครับ เจ้าทางทำบุญก็เป็นการขอญาตไปอยู่ในที่นั้นเพราะบอกแล้วทุกที่มันจะมีคนอยู่มีทั้งอย่างที่บอกเทวดาและมีทั้งวิญญาณผีที่เขาอยู่ประจำเขาเรียกว่าสัมภเวสีที่เขาไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ ครับผม เขาอาจจะวนอยู่แถวนั้น เมื่อเราทำบุญให้เขาก็เหมือนจัดงานฉลองให้เขาเพราะเวลาทำบุญต้องมีการกรวดน้ำอุทิศให้เขาถ้าเกิดเขาอยู่ในภพภูมิที่ดีเขาก็มีสิทธิ์ได้ แต่ถ้าถามหลวงพ่อปัญญานันทะเจริญพรญาติโยมสาธุชนตั้งหลาย เสียงเหมือนมาก มีอะไรจะถามอาตมาโยมอะไรนะ สร้างบ้านเสร็จแล้วจะขึ้นได้เมื่อไหร่เจ้าคะอันใดสร้างเสร็จได้ยังละโยม สร้างเสร็จแล้วขึ้นเลยโยม จะรออะไรละโยมเอ้ยหลวงพ่อท่านจะตอบอย่างนี้ฮะก็คือท่านก็จะไม่ได้เป็นเน้นเรื่องราวเหล่านั้นม สะดวกพระสะดวกโยมทำได้เลย ผมอยากจะนำเสนอก็คืออยากจะเชื่อมโยงกับคำถามของคุณป๋องเมื่อกี้แหละคุณป๋องกับคุณเป้มาเชื่อมโยงกันได้คือจริงๆมันก็คือการเปิดพื้นที่การสื่อสาร ระหว่างเจ้าที่เดิมกับเจ้าที่ใหม่ ครับผม แล้วก็ไม่ใช่เจ้าที่ในความหมายของเทวดาเจ้าที่ที่เป็น สิ่งที่มองไม่เห็นอย่างเดียว คือคนด้วยคนในพื้นที่นั้นแต่ก่อนเวลาเขาทำบุญเนี่ยเขาจะแจ้งกันก่อนครับว่าต่อไปเดี๋ยวครอบครัวนี้จะมาอยู่แล้วฉะนั้นการทำบุญขึ้นบ้านใหม่เนี่ยมันคือการเป่าประกาศให้ชุมชนรู้ว่าจะมีสมาชิกใหม่แล้วนะแล้วในพิธีการทำงานถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยทำบุญนะครับเขาก็จะมีเรื่องของข้าวสารเพื่ออะไรเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์อะไรเงี้ยเป็นต้น เวลาเข้าบ้านก็ถือพระนำเข้าไปก่อน ก็คือให้เอาความรู้ความตื่นความเบิกบานคือคำว่าพุทธะเนี่ยเข้าบ้านก่อนแล้วในแง่ทิศก็หันไปทิศตะวันออกนอกจากจะเป็นทิศที่พระเจ้าตรัสรู้แล้วเนี่ยความหมายหนึ่งคือชวนให้คนที่มาทำบุญขึ้นบ้านใหม่หรือโดยเฉพาะเจ้าตัวของผู้สร้างบ้านเนี่ยนึกถึงบุรพทิศของตัวเองก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายให้ได้กตัญญูให้นึกถึงบุญคุณท่านเหล่านั้นฉะนั้นจริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยพิธีต่างๆเนี่ยเขาเป็นกุศลพิธีแฝงความฉลาดมาด้วยเป็นกุศโลบายเพียงแต่ว่าเราต้องถอดรหัสให้ได้แล้วก็เข้าใจเพราะถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากทำอะไรก็ทำเลยขึ้นบ้านใหม่ไม่มีอะไรเราก็จะไม่มีโอกาสทำให้ได้รู้จักชาวบ้านฝรั่งยังมีเลยว่าเวลาใครย้ายมาใหม่เขาก็จะมีคุกกี้มีอะไรไปเคาะประตูเอาไปต้อนรับเหมือนกันครับอันนี้มันคือวัฒนธรรมประเพณีที่ของไทยเราเนี่ยมีไปไกลกว่าได้แค่คุกกี้ของฝรั่งอีกด้วยซ้ำ ผมหลวงพี่ครับแต่อย่างครอบครัวผมเนี่ยครับเพิ่งไปซื้อบ้านหลังใหม่มา แต่ว่าเป็นบ้านมือสองไงครับผมสามารถทำบุญขึ้นบ้านใหม่ได้ไหมครับหรือว่าต้องทำบุญขึ้นบ้านมือสองครับ ก็บ้าน ต้องไปกุฏิสองคณะสอง ครับผม ไปที่คลองสองหาวัดแถวนั้น ครับผม จะแบ้แหละ ก็บ้าน ผมกลัวจะไม่ตรง บ้านใหม่ของเราสิ บ้านใหม่ของเรา เก่ายังไง แหมอาไทยเนี่ยหยอกบ่อยๆ แบบนี้หลวงพี่ก็เหนื่อยแย่สิครับ ขอเวลาให้หลวงพี่พักสักครู่ เพราะช่วงหน้าเหนื่อยกว่านี้แน่นอน คำถามต่อไปครับกับพี่ดีเจรูปหล่อนี่พี่ดีเจเจมครับผม โอ้ ครับผมมีคำถามอยากถามหลวงพี่เชิญครับ เจริญพร นมัสการครับนมัสการก่อนลูก สาธุ ครับนมัสการนะครับดีเจเจมส์ครับ พอจะมีวิธีอะไรไหมฮะที่ทำให้เด็กอายุขนาดนี้กี่ขวบแล้วครับ 6 เข้าวัดแล้วก็สวดมนต์กับคุณพ่อก่อนนอนได้ไหมครับ มีวิธีอะไรบ้างครับที่ทำให้เด็กเข้าถึงพระพุทธศาสนาได้ง่ายขึ้นครับ หรือเราจะสวดมนต์แบบแรปเราจะบากไหมแล้วก็จะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีไหมช่วยผมด้วยครับ ครับผมหลวงพี่ครับ มีวิธีไหนไหมครับที่ทำให้เด็กวัยกำลังโตครับวัย6 ขวบเนี่ยได้เข้าถึงพุทธศาสนาครับ เด็กตอบนะเมื่อกี้ไม่เห็นนะฮะ ครับหรือมี ตัด การ ร้อนมากเลย มีการสวดแบบดึงดูดให้เด็กชอบไหมฮะ เจริญพรโอ้ยน้องเนนชอบมากเลย บทที่แบบสนุกสนานภาคฤดูร้อนอ่ะ
โอ้โหเล้าใจสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย โอ้โห สัพพเคราะห์เสนียดจันไรโยกหน้าหาเพื่อนหาอะไรโอ้ยทำดนตรีประกอบยังได้เลยนะครับ ผม จริงแล้วเด็กเขาชอบอะไรหลายๆวัดนี่ตอนนี้เจาะประเด็นนี้แล้วนะชอบการ์ตูนมีตัวการ์ตูนให้ อ๋อ ชอบอะไรสนุกสนานชอบปีนป่ายใช่ไหม ครับ มีเลยปีนขึ้นม้าปีนอะไรที่เราไปจังหวัดน่านนะ โอ้โห ปีนขึ้นม้าปีนนั่นปีนนี่มีหน้ากากให้ใส่ มีตุ๊กตา มีอะไรต่างๆ ที่เด็กๆชอบหลายๆวัดท่านก็ทำตรงนี้นะครับ ผม ดึงตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็กิจกรรมไม่ทำอะไรเงี้ยอะไรตรงนี้ก็จะดึงความสนใจเด็กๆได้ นั่นคือเรื่องของที่วัดควรทำใช่ไหมถ้า ครับ เกิดเรื่องของพ่อแม่ควรทำเนี่ย อืม จริงๆเราก็พาเขาไปได้นะ ครับ เราก็อาจจะมีรางวัลให้เขาหน่อย โดยเช่นเราไปวัดเสร็จทำบุญเสร็จปุ๊บก็พาเขาอยากกินอะไรลูก มันจะเป็นรางวัลที่เหมือนว่าเฮ้ยไปวัดแล้วพ่อก็พาไปนี้ต่ออย่างเงี้ยไปวัดแล้วพ่อพาไปกินสุกี้ต่ออย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดที่บ้านจะสวดเนี่ยจะเชิญสวดเอาก็เลือกบทที่มีทำนองเช่นที่เมื่อกี้เนี่ยคาถาโพธิบาตก็มีทำนอง บทปรงสังขารก็มีทำนอง บูรพารัตมิงเนี่ยก็สนุกสนาน แล้วชอบบทไหนก็ได้ที่ให้มันเปล่งวาจาแล้วเกิดมงคลเกิดสมาธิมันจะมี สา บ มารถ ท ที่จะสวดแบบ4 บาร์หรือว่า8 บาร์16 บาร์อะไรก็ได้ แล้วแต่เราจะเล่นครับผมแต่บีดนี่ไม่จำกัดใช่ไหมครับ ยังไงพระอาจารย์วัดพระอาจารย์สวยวัดสะเกษ นึกถึงคำว่าบวรครับอาจารย์บ้านวัดโรงเรียนซึ่งบวรเนี่ยแปลว่าประเสริฐ แต่จะประเสริฐได้เนี่ยต้องประสานซะก่อน ที่จะให้เด็กคืออย่าผลักภาระไปให้บ้านอย่างเดียว วัดอย่างเดียวหรือโรงเรียนอย่างเดียว ครับ ขออนุญาตเล่าเรื่องตัวเองครับอาจารย์ของผมเนี่ยเริ่มต้นด้วยแม่เนี่ยมอบหมายหน้าที่ให้ดูต้นทางแม่ใส่บาตรแต่ ไปขโมยอะไรฮะ ไม่ใช่ขโมยต้องแม่ต้องทำกับข้าว ดูต้น โน่นนี่ ทาง นั่น ใช่ไหม ใช่ครับเราก็มายืนรอแน่แล้วพระมาเมื่อไหร่เราก็วิ่งเข้าไปบอกแม่พระมาแล้ว มันเริ่มต้นจากอย่างนี้ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราเฝ้าดูพระ แล้วพอแม่ใส่บาตรเสร็จแม่ก็เอาข้าวที่เหลือก้นบาตรป้อนใส่ปากเราบอกกินซะนะลูกเป็นมงคลข้าวก้นบาตรแล้วสุดท้ายแม่ก็สอนเรื่องสวดมนต์แผ่เมตตาแล้วไอ้สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเรารู้ว่าทุกคนไม่อยากทุกข์ฉะนั้นเราก็จะสงสารคนสงสารสัตว์อะไรครับอาจารย์แล้วก็เวลาไปโรงเรียนอนุบาลเนี่ยเวลาจะสอบก่อนสอบ ครูนิมนต์พระมาพรมน้ำมนต์ก่อนสอบครับอาจารย์แล้วความรู้สึกของเราตอนนั้น เล่ น่ะ ของโรงเรียนนี้เนี่ย คือคล้ายๆว่าเขาเป็นกุศโลบายครับอาจารย์ว่าให้เด็กรู้สึกดีกับพระ แล้วเขาครูก็มีวิธีพูดตอนนั้นตัวเองยังแค่อนุบาล2อนุบาลป .1 อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเวลาโดนน้ำมนต์รู้สึกมันเย็นแล้วรู้สึกอุ๊ยจะต้องสอบได้คะแนนดีแน่นอนครับแล้วมันก็ค่อยๆเรียนรู้สุดท้ายก็ได้มาบวชเรียนพระฤาษีตอน7 ขวบแล้วก็บวชมาเรื่อยๆจนจบป .6 ก็บวชยาวมาถึงทุกวันนี้ฉะนั้นตอนนี้สิ่งสำคัญคือต้องเห็นภาพรวมด้วยกันว่าสังคมมันเปลี่ยนไปเยอะแต่ก่อนวัดเนี่ยช่วยดูแลทุกอย่างคือเด็กเวลาไปเล่นที่วัดจะได้ทุกอย่างใช่ไหมครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายฟังธรรมสนทนาไปเด็กก็เล่นด้วยกัน แล้วก็มีพี่เนนหลวงพี่มาสอนอะไรดีๆแต่เดี๋ยวนี้พื้นที่เหล่านี้มันหายไปเยอะฉันทำยังไงเราจะสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ที่ไปดึงเอาทุนทางสังคมดีๆกลับมาก็คือพุทธศาสนามาบวรบวรประเสริฐซึ่งจะเกิดได้ต้องประสาน หลวงพี่ครับอันนี้ผมอยากทราบครับว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราทำท่าอิคิวซังเนี่ยครับใช้หมองไงฮะเราได้สมาธิไหมครับ ท่าทางอันเป็นเอกลักษณ์ของเนนน้อยอีคิวซังนี่เชื่อว่าหลายคนต้องเคยทำตามกันมาบ้างละครับ แต่วิธีนี้จะช่วยให้ทำสมาธิได้ดีขึ้นหรือไม่ช่วงหน้าเรอกันครับ หลวงพี่ครับอันนี้ผมอยากทราบครับว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราทำท่าอิคิวซังเนี่ยครับใช้หมองไงฮะเราได้สมาธิไหมครับ แล้วก็จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน ครับผม ไปหมองนั่งมาที่อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ คำถามคืออะไรนะ เราจะได้สมาธิไหมครับ อ๋อ จะได้สมาธิ ทำมันอีคิวซังได้สมาธิจริงไหม ได้ไหมอาจารย์ได้ไหมใช่หมองนั่งมาที่ท่านี้ จริงๆ มันขึ้นอยู่กับคน บางคนครับขออภัยพระอาจารย์จะเห็นว่าเขาต้องแกว่งปากกา ครับ บางคนต้องดีดไฟแช็ก ครับ บางคนต้องกระดิกนิ้วอะไรเงี้ย มันจะมีอริยบทบางคนที่พอทำแล้วเนี่ยเขารู้สึกผ่อนคลายแล้วเขาก็เกิดสมาธิ ฉันก็เป็นไปได้ที่อย่างน้องเนน EQ เนี่ยจะพอใช้หมองก็คือเป็นตัวจุดเริ่มต้นว่าอ่ะเนี่ยจะใช้สมาธิให้เต็มที่แล้วฉันก็ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ ก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนกำหนดมายังไงอย่างของผมก็จะเป็นหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆสัก3 ครั้งอะไรครับมันก็จะได้เรื่องสมาธิมาครับ คนต่อไปครับ เออ พี่สาวสุดเซ็กซี่ตอนนี้ เออ แต่งงานแล้วครับผมพี่ใหม่สุวรรณทวาครับมีคำถามอยากถามหลวงพี่ครับเชิญครับ สวัสดีค่ะใหม่สุคนทวานะคะ วันนี้ก็อยากจะ
มาถามคำถามหลวงพี่นะคะก็ช่วยหนูหน่อยนะคะหลวงพี่ช่วยด้วยค่ะคือคนอื่นนะคะก็จะมองภาพลักษณ์ของใหม่นะคะหรือว่าภาพพจน์ของใหม่เป็นแบบนางร้ายแล้วก็เซ็กซี่นะคะแล้วก็มีการถ่ายแบบว่าแวมแวมบ้างหรือว่าเล่นละครก็จะมีแบบว่าแต่งตัวแบบว่าเซ็กซี่บ้างทีนี้เนี่ยก็จะมีแบบว่ากลุ่มเป้าหมายหรือว่าแฟนคลับที่เป็นผู้ชายเยอะมากไม่ว่าจะมีแฟนหรือว่าไม่มีแฟนก็ตามหรือว่ามีแบบว่าภรรยามีลูกแล้วก็ตามทีนี้เขามากดไลค์มาชื่นชอบเราแล้วก็มาดูผลงานเราบ่อยๆในเรื่องของชุดว่ายน้ำหรือความเซ็กซี่แบบเนี้ยใหม่จะผิดศีลไหมคะจะบาปไหมที่ทำให้เขาแบบคิดแบบแอบนอกใจแฟนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กลัวว่าเราจะไปทำให้เขาเกิดกิเลสตัณหาหรือเปล่าอะไรเงี้ยบาปไหมคะทั้งที่เราไม่รู้ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็มันเป็นแค่บทบาทหน้าที่ของเราอะค่ะหลวงพี่ขา ครับผมหลวงพี่ครับพี่ใหม่สุกลวาบางทีมีถ่ายแบบชุดว่ายน้ำเซ็กซี่อะไรเงี้ยครับผมดูเนี่ยบาปไหมครับ ขอโทษนะผิดคำถามของหลวงพี่เวลาผู้ชายดูแล้วเกิดกิเลสตัณหาอะไรอย่างนี้ตัวพี่ใหม่เขาจะบาปไหมครับจริงๆแล้วมันเป็นการแสดงเนาะก็รู้ว่านักแสดงเป็นหน้าที่การงานอะไรเงี้ยที่มันอาจจะต้องทำหน้าที่ตรงนั้นอะไรเงี้ยแหมนางแบบมาก็มิดชิดหมด มันอาจจะไม่ได้เข้ากับงานเขาอะไรเงี้ยซึ่งบางทีด้วยภาพลักษณ์ซึ่งมีเจตนาที่จะทำหน้าที่ทำงานตรงนั้นณตรงเนี้ยก็จะไม่ผิดแต่จะตอบให้ตกใจนะชื่อคล้ายๆฉายาผมด้วยมันมีตาลปุตตสูตรใช่ไหมโยมส่งให้ผมดูโอ้ท่านนั้นโหดเลยนะเหมือนถ้าใครแสดงใครทำอะไรให้คนมีจิตใจมีกิเลสนี่โอ้ตกนรกอะไรเลยก็เชื่อคล้ายฉายาผมด้วยตามปุตตสูตรด้วยผมก็โอ้อันนั้นน่าจะหนักเกินไปนะยังไงครับอาจารย์พันธ์ครับบางทีมากดไลค์กดอะไรนอกใจหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้คนใหม่ก็ถามคือถ้าในแง่ของศีลเนี่ยมันจะศีลข้อ 3 การเมสุมิจฉาจารเนี่ยมันผิดได้โดยการลงมือกระทำจริงๆนะครับมันไม่สามารถจะเป็นแค่ชู้ทางใจหรือแค่กดไลค์อะไรเงี้ยก็จะไม่ถึงขนาดนั้นฉะนั้นก็ในส่วนนี้ก็คือสบายใจได้ว่าไม่ผิดศีลแล้วด้านหนึ่งก็จะต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องวัฒนธรรมใช่ไหมครับอาจารย์มันเหมือนกับว่ายกตัวอย่างสมมติต้นรัตนโกสินทร์จริงๆการที่ผู้หญิงแม้แต่ขออภัยครับไม่ได้ใส่เสื้อเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องของอะไรที่น่าละอายแน่นอนเขาก็จะอาจจะปกปิดท่อนล่างแต่ว่าท่อนบนเขาก็ไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องน่าละอายอะไรแต่ตอนนี้พอวัฒนธรรมมันเปลี่ยนไปเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ฉะนั้นก็ด้านหนึ่งก็อาจจะทำใจเป็นกลางๆว่าโอเคเป็นหน้าที่อะไรก็ทำไปพอด้านหนึ่งมันก็แต่วัฒนธรรมตะวันตกเนี่ยเขาจะถือว่าทางผู้หญิงและผู้ชายก็มีสิทธิและเสรีภาพในการแต่งหรือไม่แต่งอย่างไรของตัวเองผู้ชายหรือเพศอื่นๆจะมาโทษไม่ได้ว่าเกิดอาชญากรรมเกิดการข่มขืนเพราะผู้หญิงแต่งตัวแบบนี้คุณก็ต้องควบคุมตัวคุณไปฉะนั้นด้านหนึ่งก็ต้องให้ผู้ชายได้ใช้สติปัญญาในการพิจารณาเรื่องเหล่านี้และในขณะเดียวกันก็อาจจะต้องปัญหาไม่ได้ผู้ชายก็ส่วนใหญ่จะเป็นแฟนของผู้ชายเหล่านั้นที่บางคนอาจจะยังรู้สึกว่าทำไมแฟนตัวเองต้องไปกดไลค์รูปดาราหรืออะไรอย่างเงี้ยในขณะเดียวกันก็เดี๋ยวนี้โลกก็ทันสมัยขึ้นผู้หญิงหลายคนก็แฮปปี้มีความสุขชวนแฟนตัวเองดูภาพดาราต่างๆก็มีฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจะชวนมาทำความเข้าใจกันมากกว่าครับผมสุดท้ายนี้ครับ อยากให้หลวงพี่ครับฝากถึงญาติโยมนะครับแล้วก็แนะนำเกี่ยวกับการประกอบอาชีพในยุคโควิดแบบนี้ครับผมอันดับแรกเลยมันเจอโควิดบางคนก็เหนื่อยก็ท้อทุกครั้งที่เหนื่อยที่ท้อใครค้าขายอยู่ทำอาหารอยู่เดินไปที่ห้องครัวตั้งกระทะร้อนๆหยดน้ำลงไป2 หยดมันจะเสียงดังสู้นี่ยังไม่ได้กำลังใจนี่หยุมลงเป็นมือเลยสู้โอ้โหสู้เยอะเลยครับคนแพ้ไม่ท้อคนท้อไม่แท้นี่แหละก็บอกเหนื่อยแล้วก็เหนื่อยได้แต่จะเหนื่อยใจท้อแล้วก็ท้อได้แต่จะท้อใจหายแล้วก็หายได้และเราต้องหายใจต่อนี่สำคัญต้องหายใจต่อด้วยการที่มีเรี่ยวแรงสู้แล้วเราก็จะชนะแต่ถ้าเราไม่สู้มันจะแพ้อย่างเดียวฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ขอให้กำลังใจทุกท่านสู้แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยกันทุกคนทุกท่านสู้ๆนะเจริญพรสาธุครับผมครับต้องขอบคุณนะครับผมหลวงพี่สมพงษ์หลวงพี่สมปองและหลวงพี่ณพันธ์นะครับครับผมกลับมาพบกันใหม่นะครับในรายการหลวงพี่ช่วยด้วยทุกวันเสาร์อาทิตย์ 11 โมงทางช่อง Workpoint 23 สวัสดีครับเจริญพรหลวงพี่ช่วยด้วยตอนใหม่กับกระแสตอบรับอันอบอุ่นปลื้มใจคนอยากถามธรรมะสนทนาธรรมอะไรเงี้ยน่าปลื้มใจนะครับและมีความสนใจอยู่เคียงข้างโยมรักเพื่อนมากๆเลยครับจะโกหกช่วยเพื่อนอย่างนี้จะผิดศีลหรือบาปหรือเปล่าครับพระอาจารย์ครับ
ไม่ได้นะอันนี้ผิดเต็มๆเลย นี่ ผิดเต็มๆนึกจะบ้านใกล้กันก็ตามชุมแพกับคอนสารแต่ไม่สามารถจะเข้าข้างกันได้ พร้อมบวกทุกปัญหา เวลาภรรยาผมเนี่ยแต่งตัวเขามักจะหันมาถามผมว่าใส่แล้วอ้วนไหมอ่ะ ทำไมอ้วนแล้วมันทำไมยังไงดีขึ้นเข้าไปถึง ขึ้นเลย ภรรยาเขา และคำตอบที่จะทำให้เธอคนนี้คลายสงสัย พระพุทธเจ้าเคยบอกกับนักเต้นรำคนหนึ่งไว้ว่า ถ้ายังทำให้คนอื่นมัวเมาอยู่ตายไปเนี่ยจะตกนรกหนูก็เลยอยากรู้ว่านักร้องนักแสดงหนุ่ยอ่ะจะตกนรกไหมฮะ แต่จะตอบให้ตกใจนะ หลวงพี่ช่วยด้วยตอนใหม่พรุ่งนี้สาธุ และสุดท้ายนี้ญาติโยมท่านใดมีคำถามคาใจ อยากให้หลวงพี่ช่วยคลายข้อสงสัย ก็ส่งคลิปกันเข้ามาในแฟนเพจหลวงพี่ช่วยด้วยกันได้เลยนะครับ